สวัสดีสวัสดีทันไหมฮะผมเทสมีเทสเอ็มมือเทสถือนะวันนี้อยู่กับพี่คือว่าอะไรอีกแซมไอเหี้ยอะไรเนี่ยเอาอีเหี้ยโอเคนะผมวันนี้จะมาเล่นแบบที่อะไรนี่แบบเหี้ยโอเคแปลพูดมากมาเพราะว่าเราอ่านไม่ออกนี่ไงเราเจอแล้วทางนั้นไงอ้าวโง่เหมือนมึงอ่ะกูนี่มันก็เดี๋ยวเพิ่งเปิดเด้ไม่กูเป็นคนสร้างมึงก็ต้องมาให้กูนะมันเป็นอันเดียวเหรอมึงเคยเชียร์มั้ยมาเลยโอ้ยเอามามานี่นะทุกอันกูจะหมดแล้วอีหาไม่มีอันเดียวด้วยนะไปยังเล่นไม่ใช่เวลาเล่นยังไม่ได้เวลาเล่นอันนี้นะมาช่วยคนที่คืออันนี้มันเครื่องบินมันหักให้แบบนี้เครื่องบินมันจริงอย่างนี้แล้วช่วยทุกคนไอ้มึงอูหนาตั้งหายก็มึงก็ไม่หรือไม่เลยมึงไอ้บอลอย่าเปิดของกูนะวันนี้มันให้กูทำเพี้ยมันนี่มันให้กูทำเพี้ยนะเอาของมาดิแบ่งคนอันนะนี่มาเนี้ยกูจะไม่ให้คุกกี้กูนี่มาเนี้ยท็อตของอันของมี1 อันพอแล้วพูดไปทางไหนยังไม่ยังเพิ่งอ่านที่หมายอาจารย์ไอ้เหี้ยมึงตายไอ้เหี้ยไม่ของอูแหลกอ่ะเนี่ยเขาพูดเลยนะเพื่อนผมไม่ดินเด้อนะผมไม่ขำเลยไอ้เหี้ยพี่เร็วด้วยปัญญามันยาอ่อนอะไรวะเนี่ยพี่อาบาไม่ต้องแล้วเราต้องต่อไปเกาะตรงนู้นรู้แล้วไปยังไงกูไม่รู้แต่รู้วิธีนะเพ่าไม่มีข้าวอะไรไม่วันไปแม็กนัมเว้ยพี่มึงเอาดินมาจากไหนร้านคอไม่เอามามันไม่มีในที่ขุดได้นะเครื่องบินเนี่ยมีไม้ดินเดียวพ่อคิดว่ามันจะถึงไหมไปถึงมันมีนิ้นเท่าไหร่อ่ะ28มั้งว่าถึงว่าไม่ถึงกูดินเดียวสัตว์ดินเดียวมีดินอีก2 อันไปได้โหดทีน้ำฉันมันวันนี้ยายไปไหมพี่ไม่ถึงแล้วเห็นไหมเดี๋ยวไอ้เองเฮ้ยพาวยามันหมดไม่อ่านไปเองต้องมีอวดมึงมันวะพี่มันดูที่มันบ้านที่ไหนวะเนี่ยเห็นบ้านขอได้ไหมขอเถอะไม่มีออกอีกนะหมดเลยวะโอ้ถึงด้วยไปทางไหนนี่พี่ไปเลยมันมีหมู่บ้านไม่มันมีบ้านเห็นนี่ต้นไม้คนดังเลยมองให้จัดเล็กเลยเป็นไงบ้างกูมองไม่เห็นชิบหายแล้วนี่ไงพี่กูมองเห็นมันลงเพชรอิมแพคที่ไหนนะมันลงเพชรอิมแพคเลยเห็นไหมให้แม่สมจริงยิ่งขึ้นเลยไหนมีเงาไหนว่าเงาของมึงแสงแดดไงมีเงาของมึงไหมโอ้เห็นยังมาเร็วผมไปอยู่ไปหา
เอาไปนี่ไอ้เหี้ยทางขึ้นแม่งโคตรอุบาทเลย กูก็บาดจริงยุงกัดอ่ะ พี่ถึงเนี่ย รอแป๊บนึงดิ เหมือนบ้านของนุ้งมันเหมือนบ้านของคนนูคนนูแทนนิดนี่แหละ ของแซนเคยอ่ะ แล้วเราไปยังไงนี่ขึ้นไง ไม่รู้กูขึ้นไปเป็น ขึ้นไม่เป็นพุบแม่งเลย เป็นปุ๊บเจอแล้วมีที่ขึ้นแล้ว ไหน ตรงนี้ไง ไหนวะนี่เอาไว้อูนูเลยนี่ออกมานี่ ยังไง ไอ้สัตว์ไอ้นี่โอ้ยเอาขึ้นมาดิขึ้นมา ขึ้นมาเพราะเราขึ้นไม่ได้เป็นไงบ้าง นี่เจอทางขึ้นแล้ว โห กวางเองนะเนี่ย เอาเหี้ย เอ้ยกูจะเข้าไปยังไง คุณไอ้เหี้ยอย่ามาบัง โอ้ยสวยว่ะ เนี่ยพี่คุณนั่นแหละเข้ามา เอาจะคุณง่ายๆอย่างนี้อ้าวอีกสิ คว้าเข้ามาไอ้คุเข้ามา แล้วมันดู เร็วอย่ามัวนี่หาไปเข้ามาโอ้ยโอเคมันเนิ่มเอามันให้ทำเหี้ย บ้านลุงนี่มันบ้านเรานี่ว่ะ ไม่อ้อนนี่อุ้ย เราต้องเอาชีวิตรอดจากเผาะ มันเอาอะไรให้ เอาชีวิตรอดจากเผาะลอยฟ้า เฮ้ยพี่เอ็นนั่นไงที่เรามีมันอกแล้วมันอยู่ในหมาเนี่ยเอ็นนั่นไงเอ็นไม่ไหน เกมอะไร เอ็นมาหาหนามไม่ใช่เอ็นไม่วะเอ็นมันมีอ้วนเหี้ยอายอ่ะมันฆ่าได้แล้วก็เห็นเหี้ยนี่เลยเอาอ้วนเล เฮ้ ย ยกะเพราดูด้านล่างดิ โอ้ด้านล่างเพื่อนอย่างนี้ว่าเพื่อนออกมาไม่อายกัน มันไม่มีจระเข้ใช่ไหม เฮ้ยพี่เห็นแสงสว่างพี่เห็นแสงสว่างตรงนี้มั้ย เอาอยู่ไหนอ่ะ อยู่น้ำโอ้ แล้วกูจะขึ้นไปยังไง โอ้ไอ้โง่ยมันอะไรวะ นี่เด้เกาะลอยฟ้าชอบไปด้วยกับพวกชอบจริงขอจบรายการเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ เป็นใหม่ค่ะ